สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์คู่บพิตรนวมินทร์ปิ่นสยามน้ำพระทัยไหลลินถิ่นไทยงามเทิดพระนามราชินีสีแผ่นดินลุ12 สิงหาสุภมาศฝ่าพระบาทเกลิกก้องทำนองศิลป์พระบารมีปกเกล้าปกแผ่นดินถวยราชรินของพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านางนุชนาถเกษตรสาระผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรังพร้อมคณะผู้พิพากษาสมทบและผู้อำนวยการสำนักงานประจำศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดตรัง